ช่อโกงปลอมเอกสารโอนเงินออกจากบัญชีวัดพร้อมกับให้คืนเงินให้แก่วัด80 ล้านบาทโอ้565ที่พนักงานบริการแล้วก็รักษาการเจ้าอาวาสวัดชิระธรรมารามนี่สวยมาอัปเดตให้เพิ่นได้สวยคือวันได้เลยอายุ40 ปีอดีตคนสนิทของสมเด็จพระวรรณรัตน์อดีตเจ้าอาวาสและก็นำสืบมาเดิมที่สมเด็จพระวรรณรัตน์อดีตเจ้าอาวาสที่